นิยายเสียงวายเรื่องชั่วโมงพิศวงคืนมรณะภาคยูเอกเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามกดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะคำเตือนนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้เรื่องผีที่นำมาเขียนเกิดจากการแต่งเติมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลจริงหรือสถานที่ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังหากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะตอนที่ 1 การกลับมาพบกันของเพื่อนเก่าเสียงร่ำไห้ของเด็กผู้ชายตัวเล็กเรือนผมสีดำนินเงาตัดกับผิวที่ขาวอมชมพูระเรื่อเสียงเล็กๆดังแว่วแข่งกับเสียงทุ้มหนักของรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่จอดอยู่หน้าบ้านของบ้านข้างๆแพรขนตางอนยาวชุ่มไปด้วยหยาดน้ำตาดวงตามองมายังเด็กผู้ชายเรือนผมน้ำตาลเข้มออกแดงเช่นเดียวกับดวงตาสีน้ำตาลคมคายริวจังตึกจะไปแล้วจริงๆเหรอเด็กผู้ชายได้แต่อืมในลำคอมือเล็กจับมือของอีกฝ่ายที่กำลังร้องให้ราวกับปลอบใจริวจังไม่ไปไม่ได้เหรออยู่กับยูที่นี่นะขอโทษนะยูจังฉันต้องไปแล้วจริงๆริวอิจิเสียงอ่อนเขาเองก็ไม่ได้อยากจะไปนักแต่เพราะพ่อของเขาต้องย้ายที่ทำงานใหม่เขาจึงจำเป็นต้องย้ายตามพ่อและแม่ไปด้วยยังไงพวกเขาติดต่อกันได้ไม่ใช่หรือเด็กๆบอกลากันเสร็จเรียบร้อยหรือยังจ๊ะรินนะแม่ของริวอิจิเธอมีผมสีน้ำตาลเข้มเช่นเดียวกับลูกชายตอนนี้เธอยืนรออยู่หน้าบ้านที่รถบรรทุกจอดรออยู่เธอและสามีเองก็บอกลายูสึเกะและนาเดชิโกะซึ่งเป็นพ่อและแม่ของยูเอะเรียบร้อยแม้จะรู้จักกันได้ไม่นานทั้งสองครอบครัวก็สนิทสนมกันมากจึงได้แลกเบอร์ติดต่อกันเรียบร้อยรินนะเองเธอเป็นแม่ที่มองโลกในแง่บวกเป็นคุณแม่ที่หัวสมัยใหม่เธอมีงานอดิเรกคือชื่นชอบการอ่านนิยายมากๆถึงขนาดตั้งชื่อลูกชายให้เหมือนกับตัวเอกในนิยายเรื่องโปรดเรื่องหนึ่งที่เธออ่านเพราะตัวละครเอกในนิยายนามสกุลเดียวกับสามีของเธอแม้การออกเสียงชื่อจะแตกต่างแค่นิดเดียวก็ตามเรียบร้อยแล้วฮะแม่ริวอิจิที่จับมือยูเอะพาเพื่อนสนิทเดินมาส่งสองสามีภรรยาโคบายาชิที่หน้าบ้านริวจังยูเอะได้แต่ยืนมองตาละห้อยเด็กน้อยมีความผูกพันตั้งแต่ที่ได้เจอริวอิจิเขารู้สึกเสมอว่าเคยเจออีกคนมาก่อนความอบอุ่นเหมือนแสงดวงตะวันทำให้อาการบางอย่างของเขาหายและเขาจำอะไรไม่ได้เลยก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่จะมาอยู่ที่นี้นั่นจึงทำให้เด็กน้อยติดริวอิจิเอามากๆครอบครัวของริวอิจิทั้งหมดขึ้นรถกันเรียบร้อยริวอิจิโบกมือร่ำลาเพื่อนสนิทเด็กน้อยของเขาก่อนที่รถจะขับเคลื่อนจากไปจากบริเวณนั้นและนั่นคือความทรงจำในวัยเด็กของพวกเขาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วริวอิจิมักจะฝันเห็นเรื่องราวในสมัยเด็กหากนับแล้วคืนวันนี้คือครบพอดิบพอดีใช่แล้วเขาเคยมีเพื่อนในสมัยเด็กชื่อว่ายูเอะพวกเขาสนิทกันมากและมักจะเล่นอยู่ด้วยกันเสมอและพวกเรามีความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้แล้วภาพในห้วงความทรงจำที่ไม่เคยลืมไปแล้วก็แวบขึ้นมาอย่างเด่นชัดแสงสีส้มของพระอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องไปบริเวณรอบๆเส้นทางเดินเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กน้อยทั้งสองที่กำลังวิ่งเล่นอยู่สวนใกล้บริเวณสุสานที่อยู่อาศัยพวกเขากำลังเล่นวิ่งไล่จับกันอยู่ดังเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาสนุกกับการเล่นกับเพื่อนโดยไม่ค่อยสังเกตสิ่งรอบข้างไม่ได้สนใจว่าสถานที่ที่พวกเขาผ่านมาคือที่ไหนหยุดนะมาให้จับเสียดีๆริวอิจิวัยเด็กกำลังวิ่งไล่ยูเอะตัวน้อยที่กำลังยิ้มสนุกสนานพวกเขามักมาเล่นแถวสวนใกล้สุสานเก่าที่ตั้งอยู่ใกล้เขตชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่เสมอแต่วันนี้แปลกบรรยากาศรอบๆตัวดูเหมือนไม่ใช่โลกที่พวกเขาอยู่ร่างเล็กก็วิ่งมาหยุดยืนบริเวณใกล้ๆรั้วบริเวณหลุมฝังศพหนึ่งในสายตาของยูเอะเหมือนเห็นเงาประหลาดอะไรบางอย่างอยู่ไกลๆริวอิจิที่วิ่งตามมาจึงหยุดวิ่งแล้วถามมีอะไรเหรอเขาถามอย่างสงสัยยูเอะเป็นฝ่ายชี้ไปยังป้ายหลุมศพหลุมหนึ่งที่ห่างจากสายตาในระดับหนึ่งตรงป้ายหลุมคล้ายกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ก้มลงต่ำที่สุสานมีคนอยู่ด้วยล่ะจริงด้วยสิดูท่าทางกำลังหาอะไรอยู่ด้วยริวอิจิเองมองเห็นในสิ่งเดียวกับที่ยูเอะชี้สิ่งที่เขาเห็นนั้นคือคนที่เป็นเงาดำๆมืดร่างเล็กยิ้มอย่างร่าเริงเมื่อริวอิจิก็มองเห็นสิ่งที่เขาชี้ริวจังเราไปช่วยเขาหากันเถอะจะดีเหรออีกไม่นานพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะทั้งคู่เงยหน้าขึ้นมองพระอาทิตย์ที่กำลังใกล้ตกดิน
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยถ้าช้ากว่านี้คนคนนี้อาจหาของไม่เจอก็ได้นะน่าสงสารแย่เลยยูเอะทำหน้าเศร้าเด็กน้อยคิดเพียงแค่นั้นแต่แม่บอกว่าห้ามเข้าไปในสุสานหลังพระอาทิตย์ตกดินนะเอ๊ะยูจังเดี๋ยวก่อนริวอิจิร้องห้ามแต่ร่างเล็กวิ่งไปทางสุสานเสียแล้วจึงทำให้เขาวิ่งตามไปอย่างช่วยไม่ได้ทั้งสองจึงหัวเราะวิ่งแข่งกันไปทางสุสานแต่แล้วเสียงของเหล่าอีการ้องลั่นดังกังวานไปทั่วบริเวณนั้นมันกระพือปีกอย่างน่ากลัวทำให้ยูเอะที่วิ่งไปถึงกับหยุดชะงักไม่วิ่งต่อทันทีราวกับสัมผัสสิ่งที่ยากจะบรรยายริวจังอะไรอีกละฉันเหนื่อยแล้วนะริวอิจิที่วิ่งตามเหนื่อยหอบหลังจากหยุดวิ่งมายืนเคียงข้างยูเอะเขาพักหายใจแล้วมองไปยังสุสานที่พวกเขาเห็นเงาคนสีดำจากที่ไกลๆก่อนหน้านั้นริวอิจิที่ยืนนิ่งมองเงาร่างในระยะที่ใกล้กว่าก่อนหน้านั้นมากมันทำให้เขาเห็นลุงคนนั้นเขาไม่มีดวงตาใช่แล้วเขาไม่มีตาจริงๆใบหน้าที่ซูบผอมดูขาวซีดผิวหนังแห้งเหี่ยวราวจะหลุดออกมาแตกเป็นผงริมฝีปากแห้งหยาบและบริเวณตาทั้งสองข้างกลับกวงโบดำสนิทริวอิจิแทบจะหยุดหายใจเมื่อเห็นชัดเจนจากที่มองเป็นเงาดำๆเริ่มแปรสภาพเป็นโปร่งแสงมองจนทะลุไปเห็นพื้นเบื้องล่างร่างนั้นหันมาช้าๆช่วยด้วยช่วยหาลูกกระตาให้ลุงทีร่างนั้นขยับกายด้วยท่าทางแปลกๆเขาคลานต่ำอยู่ราวกับคลานมองหาของที่หายไปหากจะคลานแบบนั้นคงไม่มีใครว่าแต่ทว่าร่างนั้นกับคลานมาหาพวกเขาทั้งสองคลานช้าๆในสายตาแต่เหมือนแต่ละย่างก้าวเข้ามาใกล้พวกเขาทุกทีเด็กทั้งคู่ต่างมองภาพเบื้องหน้าราวกับถูกตรึงและนั้นคือความลับของพวกเขาสองคนยูเอะและริวอิจิมองเห็นสิ่งลี้ลับที่ยากอธิบายทั้งวิญญาณมิติที่ไม่มีอยู่จริงๆและนั่นเป็นครั้งแรกที่ริวอิจิมองเห็นสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะเคยเห็นพวกเขาไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่ยูเอะมักบอกกับเขาเสมอว่ามองเห็นมาตั้งแต่แรกแต่นึกไม่ออกว่าเมื่อไหร่ยิ่งคิดหัวของยูเอะมักปวดเสมอแต่พอได้มาอยู่ใกล้ๆริวอิจิอาการเหล่านี้ก็จะหายไปแต่มีสิ่งหนึ่งที่ริวอิจิค้นพบเวลาที่ยูเอะพบเจอสิ่งประหลาดเหล่านี้ดวงตาของเขาจะเปลี่ยนสีเป็นในตาที่งดงามสีแดงม่วงราวกับอัญมณีมันเปล่งประกายวาวทั้งสองข้างทุกครั้งที่ยูเอะดวงตาเปลี่ยนสีเหมือนมีพลังบางอย่างอบร่างของยูเอะไว้มันทรงพลังและสิ่งเดียวที่ริวอิจิคิดในตอนนั้นคือต้องปกป้องยูเอะให้ได้เขาเหมือนเคยทำหน้าที่มาก่อนแม้ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นมีสิ่งที่เขาเกือบจะลืมไปแล้วขณะที่ยูเอะมองเห็นสิ่งนั้นยูเอะเองก็มองเห็นดวงตาของริวอิจิเปลี่ยนสีเหมือนกันแม้จะเบาบางแต่ก็เป็นสีแดงสวยยูเอะบอกชอบมันมากที่ได้เห็นและนี่ก็คือความฝันช่วงวัยเด็กของเขาผ่านมาตั้ง10 ปีแล้วหลังจากย้ายออกมาครอบครัวของเขาก็ไม่ได้รับการติดต่อจากครอบครัวของยูเอะอีกเลยแต่ทำไมช่วงนี้ถึงฝันนะริวอิจิสังหรณ์ใจแปลกๆเขาอดคิดไม่ได้ถ้าหากว่ามันเป็นลางสังหรณ์จริงๆเขาจะมีโอกาสได้พบกับยูเอะอีกครั้งไหมเสียงผู้คนที่สัญจรและผู้คนที่เดินเบียดเสียดกันตามท้องถนนยามเช้าเสียงแตรของรถยนต์ที่มีช่วงจราจรติดขัดแม้ภายในชุมชนแห่งนี้จะเป็นเขตที่ไม่ได้ใหญ่โตและห่างไกลจากเมืองหลวงพอประมาณแต่ก็ยังมีผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างล้นหลาถัดจากความวุ่นวายออกมาเป็นโซนที่เงียบสงบปราศจากเสียงรถและผู้คนให้เกิดความน่ารำคาญบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยป่าและแมกไม้ที่ร่มเย็นรวมถึงเป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนมัธยมต้นและปลายของชุมชนแม้บริเวณนี้จะใกล้ลุ่มแม่น้ำก็ตามแต่ได้มีการทับถมกอดินให้สูงขึ้นเทียบชัดในปัจจุบันโรงเรียนมีความเก่าแก่มานานหลายร้อยปีดูเหมือนประวัติรายละเอียดเดิมจะไม่แน่ชัดรู้เพียงว่าแต่เดิมเคยเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนมาเท่านั้นยามเช้านี้เด็กนักเรียนจำนวนหนึ่งเริ่มทยอยกันมาโรงเรียนชีวิตประจำวันนั้นไม่มีอะไรมากมายเรียกได้ว่าเรียบง่ายอย่างที่มันควรจะเป็นริวอิจิเสียงหวานสดใสดังขึ้นจากทางด้านหลังชายหนุ่มเรือนผมสีน้ำตาลแดงสีผมของริวอิจิเริ่มเปลี่ยนเมื่อเขาเติบโตขึ้นกลายเป็นน้ำตาลปนแดงหากไม่ต้องแสงอาทิตย์ก็คงไม่มีใครสังเกตและหากอยู่ที่มืดผมของเขาก็ออกดำนินเช่นกันตอนนี้ริวอิจิที่มาโรงเรียนแล้วนั่งประจำโต๊ะของเขาเหลือบมองเด็กสาวหน้าตาน่ารักเธอชื่อซากุระเขากับเธอตกลงเป็นแฟนกันและคบหากันมาได้เดือนหนึ่งแล้วหากถามเรื่องความรักคนทั้งสองกลับไม่ได้หวานหยดเหมือนคู่รักซากุระกับทรงผมมัดแกะที่ดูเป็นเอกลักษณ์ขยับตัวมานั่งเก้าอี้ข้างๆแฟนหนุ่มดวงตากลมโตใบหน้าเรียวรอยยิ้มสดใสดูมีความมั่นอกมั่นใจและเอาแต่ใจหน่อยๆรู้ไหมวันนี้ห้องเราจะมีเด็กนักเรียนใหม่มาด้วยล่ะเธอรู้ได้ยังไงก็เพราะฉันผ่านห้องพักครูมาเห็นว่าให้มาประจำที่ห้องของพวกเราผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ใบหน้าคมมนยิ้มเขากำลังหยอกเธอไม่พูดด้วยแล้วซากุระทำแก้มพองใส่แฟนของเธอก่อนจะเดินหนีไปนั่งที่ตัวเองริวอิจิยิ้มขำใส่หัวกับนิสัยเด็กๆนี้ของแฟนสาวหมู่เมฆสีเทาเคลื่อนที่อย่างช้าก่อตัวรวมกับด้านบนบริเวณของโรงเรียนแม้นี่จะเป็นยามเช้าแต่รายการพยากรณ์ฟ้าฝนไม่ได้บอกว่าวันนี้ฝนจะตกลงมาริวอิจิที่ต้องออกจากห้องเรียนมาก่อนที่จะเข้าช่วงโฮมรูมเพราะเขาลืมว่าตัวเองเป็นเวรต้องลงมาเอาอุปกรณ์ยกไปให้ครูวิชาสังคมได้ใช้แถมต้องลงมาคนเดียวเพราะคนที่เป็นเวรร่วมดันไม่มาโรงเรียนขณะที่ก้าวเดินผ่านไปยังสะพานเชื่อมอาคารเพื่อไปยังอาคารที่อยู่ถัดไปเด็กหนุ่มรู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่านร่างของตนไปมันหนาวจับใจแปลกๆเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันเกิดเป็นเสียงแกรกๆจากสายลมที่เริ่มพัดแรงขึ้นทำให้ละสายตาไปมองแต่พอหันกลับมาเท่านั้นริวอิจิหยุดฝีเท้าตนเองลงความมืดจากเมฆที่บดบังแสงทำให้เขาเห็นเงาร่างดำรางๆอยู่ไกลจากสายตาร่างนั้นที่หยุดยืนกลับเคลื่อนไหวราวกับว่ามองมาทางริวอิจิก้าวเดินเข้ามาหาเขาแต่ละก้าวริวอิจิเหงื่อตกหัวใจของเขาเต้นแรงเงามืดนั้นก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆจนเริ่มมองเห็นเป็นรูปร่างคล้ายเด็กหนุ่มคนหนึ่งขอโทษนะเสียงนั้นจนริวอิจิสะดุ้งเขาปรับสายตามองไปยังร่างของเด็กหนุ่มที่เดินเข้ามาในระยะสายตาที่ชัดเจนรูปร่างผอมโปร่งบางเหมือนเด็กหนุ่มทั่วๆไปผิวขาวเนียนชมพูผ่องใสใบหน้าเรียวโค้งได้รูปเรือนผมสีดำนินเงาสวยริมฝีปากที่ดูอิ่มน่ารักและดวงตากลมโตขนตาเล็กๆประปรายหากไม่คิดว่าอีกฝ่ายใส่ชุดนักเรียนชายเขาคงคิดว่าเป็นเด็กสาวที่น่ารักแบบซากุระแต่ทำไมเขาคุ้นเคยกับเด็กหนุ่มคนนี้อย่างประหลาดความรู้สึกคุ้นเคยตั้งแต่แรกเห็นนี้มันคืออะไรจู่ๆภาพของเด็กหนุ่มในชุดกิโมโนสีขาวที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผลแวบเข้ามาในห้วงความคิดแต่ยังไม่ทันได้คิดซุ่มเสียงทุ้มแต่หวานละมุนถามเสียก่อนไม่ทราบว่าห้องพักครูไปทางไหนอยู่อีกอาคารหน้าผ่านสะพานเชื่อมตรงนี้เดินเรียบไปที่ชั้น1ก็จะเจอป้ายห้องพักครูแล้วริวอิจิจดจ่อกับเด็กหนุ่มตรงหน้าเขามีท่าทางเขินเล็กน้อยแม้ว่านี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอเด็กหนุ่มวัยนี้ที่น่ารักเหมือนเด็กผู้หญิงแต่คนนี้กลับดึงดูดเขามากๆขอบคุณนะอีกฝ่ายเหมือนทำท่าจะเดินผ่านเขาไปริวอิจิกลับทักเรียกก่อนพร้อมคว้าแขนอีกฝ่ายไว้เดี๋ยวก่อนอีกฝ่ายยิ้มรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรแต่แฝงความหม่นเล็กๆแต่ยังคงเป็นรอยยิ้มที่น่ามองอยู่ดีนายคือยูจังใช่ไหมริวอิจิถามออกไปแต่แล้วความเงียบจึงบังเกิดเด็กหนุ่มที่ยิ้มอยู่แล้วตอนนี้สีหน้าของเขาแปรเปลี่ยนดูอ่อนโยนมากขึ้นจนริวอิจิกลืนน้ำลายมันมีความรู้สึกคิดถึงบางอย่างล้นออกมาจากภายในความรู้สึกริวอิจิไม่กล้าที่จะปล่อยมือที่รั้งแขนอีกฝ่ายไว้เลยดวงตาสีน้ำตาลของเขาทอแสงคนึงหาเมื่อเขารู้ว่าคนตรงหน้าไม่ใช่คนอื่นคนไกลจริงๆความฝันที่เขาฝันมานานร่วมเป็นอาทิตย์นั้นคงเป็นลางบอกเหตุจริงๆว่าพวกเขาจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งตอนนี้เขาเหมือนคนที่มีคำถามมากมายอยากจะถามอีกคนที่หายไปจากชีวิตของเขานานแสนนานแต่นี้คงไม่ใช่เวลาที่พวกเขาจะมาระลึกถึงความหลังหมู่เมฆสีเทารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนหนาขับเคลื่อนด้วยกระแสลมเข้ามาบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ที่ทอแสงสาดส่องในเวลาช่วงกลางวันเพียงไม่กี่วินาทีหลังหมู่เมฆบดบังตามมาด้วยเสียงฟ้าร้องดังก้องอย่างเกรี้ยวกราดบ้าคลั่งพร้อมกับหยาดเม็ดฝนที่หลั่งรินลงสู่พื้นแผ่นดินทว่าก็ไม่อาจเก็บเสียงร่ำให้ดังขึ้นท่ามกลางพิธีศพของผู้วายชนที่รวมด้วยกันอย่างหนาแน่นผู้ที่ร่วมงานทุกคนสวมชุดดำยืนสงบนิ่งเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้ที่นอนใต้ผืนแผ่นดินที่เย็นเฉียบร่มถูกแจกจ่ายทันทีเพราะคงไม่อยากให้งานครั้งนี้ต้องเลื่อนออกไปมันดูไม่เป็นสิ่งที่ดียูเอะเสียงเรียกจากหญิงสาววัยกลางคนดังขึ้นเธอถือร่มใสราคาถูกแบบใช้แล้วทิ้งเดินตรงเข้ามาหาเด็กน้อยที่ยืนร่ำให้ท่ามกลางสายฝนที่ฉโลมลงมายังตัวเด็กน้อยร่างเล็กที่บัดนี้เติบโตพอที่จะจำความได้ทุกอย่างไปอยู่กับป้านะจ๊ะเธออย่างอ่อนโยนเด็กน้อยหันมามองอย่างช้าๆใบหน้าเรียวกลมดูน่ารักนั้นส่อแววหมองเศร้าอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าเสียงเล็กๆปนเสียงสะอื้นให้ดูตะกุตะกะอย่ารังเกียจพวกเราเลยนะป้าเองก็รักหนูเหมือนลูกคนหนึ่งเธอยังคงยืนการบอกกับเด็กน้อยอย่างใจเย็นและอ่อนโยนใช่แล้วยูเอะคุงให้พวกเราดูแลหนูเธออย่างน้อยเจ้ายูสึเกะก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงชายหนุ่มร่างสูงแววตาดูอ่อนโยนกล่าวเสริมอีกคนเขามองหน้าเด็กน้อยที่กำลังสับสนเพราะจู่ๆก็มาเจอคนแปลกหน้าอันที่จริงพวกเขาเคยเจอยูเอะตอนเป็นเด็กทารกกันแล้วแต่ด้วยหน้าที่การงานพวกเขาจึงอยู่เมืองอื่นได้เพียงติดต่อทางโทรศัพท์เท่านั้นตอนนี้เด็กน้อยคนนี้ไม่มีญาติที่ไหนเหลืออีกแล้วคงมีเพียงพวกเขาที่เป็นญาติตามกฎหมายแล้วที่สามารถรับเลี้ยงเด็กคนนี้ได้
หากเด็กคนนี้ไม่ตอบรับยูเอคงถูกพาตัวไปยังสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าอย่างแน่นอนแต่ตามกฎหมายเยาวชนยังไงเด็กคนนี้ต้องได้รับการเลี้ยงดูแต่ว่าผมน่ะเหมือนเขาพยายามจะบอกอะไรสักอย่างกับสองสามีภรรยาคู่นี้ยูเอรู้ดีว่าตัวเขาอาจจะนำพาสิ่งโชคร้ายมายังทั้งสองคนได้ชูกไม่ต้องเอ่ยอะไรจ๊ะอย่าทำให้คุณยูสึเกะกับนาเดชิโกะต้องลำบากใจเลยพวกเขาคงไม่อยากให้หนูต้องอยู่คนเดียวหรอกยูเอะได้ยินดังนั้นจึงหันไปมองสุสานที่มีร่างของผู้เป็นบิดาและมารดาฝังลงไปนอนอยู่เมื่อไม่นานก่อนที่ฝนจะตกกลุ่มหมอกควันจางๆลอยเหนือสุสานก่อตัวขึ้นเป็นรูปเป็นร่างของคนเด็กน้อยรู้ได้ทันทีว่านั้นคืออะไรแม้เขาจะดีใจที่มองเห็นคนที่เขารักทั้งสองก็ตามแต่ก็มีความหวาดกลัวแฝงตัวเข้ามาในจิตใจร่างที่อาบไปด้วยเลือดของทั้งคู่ช่างดูน่าหวาดกลัวยิ่งนักการปรากฏตัวด้วยรูปลักษณ์แบบนี้ดูเหมือนทั้งสองคนจะเคยทำอะไรมาอย่างแน่นอนไม่สามารถคงรูปร่างสมัยยังมีชีวิตมีเพียงรูปร่างหลังเสียชีวิตราวกับตายไหนสภาพไหนก็มาให้เห็นในสภาพนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งคู่ถึงได้มีสภาพที่น่าเวทนาแต่วินาทีที่เห็นเขาจึงใช้เวลาตัดสินใจได้ทันทีทำให้เด็กน้อยตอบรับข้อเสนอของทั้งคู่จากนั้นกลุ่มควันจึงเริ่มจางหายไปกับสายฝนที่เริ่มหยุดตกลงมาพร้อมแสงของดวงตะวันยามเช้าที่สดใสก็มาถึงดวงตะวันทอแสงอบอุ่นแต่ขัดกับสภาพอากาศยามนี้ดูอึมครึมคงเพราะหมู่เมฆสีเทาที่เคลื่อนที่มาอย่างช้าๆบนฟ้าเวลานี้ล่วงเลยผ่านนานมากจากเด็กน้อยน่ารักคนนั้นกลับกลายเป็นเด็กหนุ่มที่ดูงดงามผู้หนึ่งนี่ก็ผ่านมาตั้ง7 ปีกว่าแล้วที่เขาสูญเสียคนที่รักจากอุบัติเหตุจึงทำให้เขาต้องมาอาศัยอยู่กับลุงและป้าที่รับเลี้ยงดูเขาเหมือนลูกคนหนึ่งรวมถึงลูกพี่ลูกน้องอีก2 คนก็สนิทสนมกับเขามากเหมือนกันชีวิตใหม่นับตั้งแต่วันนั้นมามันมีความสุขมากๆแม้สิ่งเดียวที่ยูเอะคอยกังวลคือดวงตาที่มองเห็นสิ่งแปลกๆเขาไม่อยากให้สิ่งนี้มาทำให้ชีวิตของเขาพังพินาศยูจังมาทานอาหารเช้าจ้ะผู้เป็นป้าเอ่ยเมื่อเห็นหลานชายเดินลงมาจากบันไดเป็นคนสุดท้ายและคงพร้อมที่จะไปโรงเรียนแห่งใหม่ครับว่าไงพ่อตัวดีกว่าจะลงมาได้นะคาซึมะซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องเอ่ยเขาอายุมากกว่ายูเอะ6 ปีตอนนี้กำลังเรียนอยู่มหาลัยเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงผมหยักศกหน่อยหางตาตกและเวลายิ้มมักจะเหมือนผู้เป็นพ่อนั่นคือความอบอุ่นแต่นิสัยของเขามักตรงกันข้ามผู้เป็นพ่ออย่างมากพี่อย่าว่ายูอย่างนั้นสิอายาโกะเอ่ยเธออายุห่างยูเอะเพียง2 ปีเท่านั้นและยังสนิทกับยูเอะดั่งพี่สาวแท้ๆเธอเป็นเด็กสาวรูปร่างสูงโปร่งเรือนผมสีดำขลับเงางามจากการดูแลผมเธอเป็นสาวที่เต็มไปด้วยความมั่นใจสมัยเด็กอายาโกะนี้และที่เตะเด็กผู้ชายเกเรที่มารังแกยูเอะเธอเหมือนแม่มากกว่าพี่สาวของเขามากการที่ยูเอะดูเปล่งปลั่งงดงามไม่สมกับเด็กผู้ชายไม่ต้องถามไม่ต้องสืบตัวการมีเพียงหนึ่งเดียวนั้นก็คืออายาโกะเด็กๆอย่ามัวแต่ทะเลาะกันเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายกันหรอกนี่เราย้ายมาเมืองนี้ไม่กี่วันเองนะอย่าไปสายเสียล่ะผู้เป็นพ่อเอ่ยปรามแม้ตาจะอ่านหนังสือพิมพ์ยามเช้ากับฟังข่าวที่กำลังรายงานอยู่ครอบครัวของพวกเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ได้สักระยะแล้วเพราะมัวแต่ทำเรื่องยื่นเรื่องให้ลูกๆทั้ง3ติดต่อกับทางโรงเรียนยูเอะได้เรียนมัธยมต้นอีกแห่งส่วนอายาโกะได้เข้าโรงเรียนสตรีอีกแห่งใกล้ๆคาซึมะเองตอนแรกเขาจะไม่ย้ายมหาวิทยาลัยแต่ดูเหมือนเขาคงต้องโอนหน่วยกิจเดิมมาลงใหม่ที่มหาวิทยาลัยในเมืองเพื่อเทียบเกรดและวิชาที่เรียนเท่านั้นยูจังจำทางไปโรงเรียนได้ใช่ไหมจ๊ะครับคุณป้าผมจำทางได้ครับเด็กหนุ่มระบายยิ้มละไมเขาเองไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไปแล้วก่อนหน้านั้นเขาได้เดินสำรวจกับพวกพี่ๆและมาทำเรื่องยื่นเอกสารติดต่อกับเจ้าหน้าที่เรื่องย้ายโรงเรียนเขาจึงพยายามจดจำเส้นทางยามนี้เขาพึ่งพาตัวเองได้แม้สถานที่ใหม่จะทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยแปลกๆที่เมืองนี้ยูเอะเหมือนเคยอยู่มาก่อนถนนและเส้นทางเขารู้สึกว่าเขาเคยอาศัยอยู่ที่นี้จริงๆเป็นเรื่องแปลกแต่ก็ช่วยให้เขาจดจำเส้นทางงั้นระวังตัวหน่อยและอย่าไปกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักคนเป็นลุงเอ่ยกำชับยูเอะขึ้นมาด้วยสีหน้าห่วงใยพ่อคายูเป็นผู้ชายนะคะคำพูดนั้นควรเอ่ยกับหนูดีกว่าฮ่าที่พ่อพูดน่ะถูกแล้วยายเบือกยูเอะน่าสวยน่าฉุดเป็นไหนไม่ว่าชายหรือหญิงก็อยากได้คาซึมะพูดยกยอน้องชายตนเองคนฟังจึงรู้สึกเขินแปลกๆเอาล่ะเด็กๆหยุดได้แล้วรีบไปโรงเรียนกันได้แล้วคนเป็นแม่เอ็ดไล่เด็กทั้ง3ให้รีบเร่งก่อนที่ทั้งหมดจะรีบมาทานอาหารและรีบแยกย้ายกันไปโรงเรียนของใครของมันเส้นทางที่เด็กหนุ่มเดินตั้งแต่ออกจากบ้านก็ไม่เปลี่ยวนัก
ยังคงมีผู้คนเดินผ่านเรื่อยๆเหมือนเป็นปกติแต่บางสถานที่ที่เดินผ่านกลับแฝงไปด้วยความรู้สึกอันหดหู่เศร้าหมองหวาดกลัวพลังงานด้านลบแอบแฝงในจุดต่างๆเต็มไปหมดเหมือนกับแม่น้ำสายหนึ่งที่เขาเดินผ่านร่างของผู้คนที่ยืนเรียงกันอย่างเงียบๆอยู่ริมน้ำเหมือนรอให้ใครผ่านทางมาแต่ยูเอะไม่อยากจะสนใจกลุ่มคนเหล่านั้นเขามีความรู้สึกสังหรณ์ใจจึงรีบเดินทางไปโรงเรียนให้เร็วที่สุดยิ่งดีแม้สภาพบ้านเมืองของที่นี่จะดูสมัยใหม่แต่บางจุดก็ยังคงสภาพเดิมๆคือมีบ้านไม้หลังเก่าแต่คงสภาพสมบูรณ์รวมถึงบ้านปูนที่สร้างขึ้นมาใหม่ที่นี่ขยับขยายราวกับเป็นอำเภอหนึ่งเลยก็ว่าได้มีทั้งโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนมัธยม 2-3 แห่งตามจุดมหาวิทยาลัยเก่าที่ตั้งมาเนิ่นนานเกือบเป็น100 ปีและยังมีทั้งวัดศาลเจ้าเก่าๆที่ร้างแต่เหมือนมีคนมาดูแลไม่มีพระแต่สภาพเหมือนยังมีผู้คนแวะเวียนมาหากเป็นเมืองท่องเที่ยวก็มีจุดชมวิวมากมายแต่เสียดายที่ไม่ใช่ที่เมืองนี้เป็นเมืองที่อยู่ห่างไกลจากโตเกียวเป็นเขตอำเภอเมืองหนึ่งที่เพิ่งพัฒนาตามชุมชนอื่นอาจเพราะเป็นสถานที่ของประวัติศาสตร์อันมีค่ามีสิ่งเก่าแก่ที่ถูกเก็บไว้ก่อนหน้านั้นมันเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องป่าและธรรมชาติด้วยลุงของเขาได้พาพวกเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะต้องการแยกตัวออกมาจากสังคมที่วุ่นวายและบ้านที่เขามาอยู่อาศัยเป็นเพียงแค่โซนหนึ่งของเมืองนี้เท่านั้นยังมีอีกฝั่งฟากที่มองไกลๆมีตึกและอาคารเด่นสูงลิบๆพอปลายแม้ว่าที่นี่ไม่ใช่เมืองหลวงก็ตามยูเอะคิดว่าเขาอาจจะเริ่มต้นใช้ชีวิตที่นี่ได้อย่างสบายใจตั้งแต่เด็กที่เริ่มจดจำอะไรได้มากขึ้นเขามองเห็นสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณและยิ่งมองเห็นมันชัดเจนมากเท่าที่เขาจะสัมผัสได้แต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำอันตรายตัวของเขาได้เลยเหมือนมีพลังที่คอยปกป้องเขาอยู่เสมอแต่ช่วงหลังๆเขามักฝันแปลกฝันถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่ตัวเต็มไปด้วยเลือดสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่ไม่สามารถบรรยายออกมาได้เลยว่าคนนั้นกำลังแตกสลายคนนั้นเหมือนตนเองถูกทรยศจากใครสักคนเขาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้แต่ความฝันนี้มักจะมาผุดโผล่ยูเอะจำได้แค่ความรู้สึกแต่เขามองไม่ชัดว่าใครแต่ทว่าเมื่อคืนนี้เขาฝันเห็นริวอิจิเพื่อนสมัยเด็กของเขาที่เปรียบเหมือนดวงตะวันทำให้ยูเอะรู้สึกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วหมู่แมกไม้สีเขียวร่มรื่นภายในบริเวณรายรอบพื้นดินโรงเรียนที่มีสถานเก่าแก่แต่อาคารยังดูใหม่เหมือนสร้างปรับปรุงมาสัก20 ปีแต่หากเดาๆที่โรงเรียนแห่งนี้คงมีอายุมานานหลายปีเพราะยูเอะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่อยู่เต็มไปหมดเพียงแค่สงบนิ่งราวกับกำลังผนึกนักเรียนทุกคนต่างเดินเข้าประตูรั้วโรงเรียนสายตาของพวกเขาจับจ้องมองมายังเด็กหนุ่มร่างบางอย่างตื่นเต้นเด็กหนุ่มยิ้มบางๆให้ทุกคนที่มองเขายูเอะถามอาจารย์ที่ยืนประจำหน้ารั้วบอกตนเองเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาอาจารย์จึงแนะนำให้ยูเอะไปตามทางที่บอกเพื่อไปรายงานตัวที่ห้องพักครูทำให้ยูเอะต้องไปห้องพักครูคนเดียวเขาเดินตรงไปยังอาคารอีกหลังซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่ห้องพักครูตั้งอยู่เพราะโรงเรียนที่นี่มีหลายอาคารนั้นจึงทำให้ยูเอะที่ชอบใจลอยถึงกับเดินวนงุนงงนี่มันคนหลงทางชัดๆก่อนที่จะตัดสินใจเดินตรงเข้าในอาคารเรียนที่1สายลมพัดผ่าร่างบางเย็นเยือกเสียงหวิดหวิวของสายลมทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นเสียงนั้นโหยหวนอย่างน่าประหลาดราวกับกำลังบอกทิศทางนำพาให้เขาเดินตามอย่างไม่รู้ทิศความมืดเริ่มปรากฏจากเงาของหมู่เมฆที่จู่ๆปรากฏขึ้นมาความเงียบที่ไร้เสียงของผู้คนเริ่มเข้ามาแทนรอบด้านไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตทำให้ยูเอะตัดสินใจวิ่งเข้าไปยังอาคารอีกแห่งที่มีสะพานเชื่อมถึงกันต้องหาสิ่งมีชีวิตก่อนแล้วเด็กหนุ่มคิดดังนั้นจึงเดินอย่างช้าๆสายตาของเขากวาดมองรอบๆจนกระทั่งได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาแต่ไกลๆทำให้เด็กหนุ่มตัดสินใจเดินตามหาเสียงฝีเท้านั้นเขาสังเกตเห็นร่างสูงอยู่ไกลๆแม้แสงสว่างจะไม่มากแต่เขาก็คิดว่านั้นน่าจะใช่คนจริงๆยูเอะจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาร่างสูงอย่างช้าๆเพราะเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าคนตรงหน้าจะเป็นคนหรือภาพลวงตาแต่เมื่อร่างนั้นเห็นเขาคนตรงหน้าถึงกับหยุดเดินกึกราวกับยืนจับจ้องมองทางเขายูเอะเช่นกันเพื่อให้แน่ใจเหมือนกันเคยเชื่อหรือเปล่าว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริงขอโทษนะยูเอะตัดสินใจกับร่างนั้นตรงๆคิดว่าน่าจะคนแล้วล่ะเขาดีใจที่เจอพร้อมกับเดินเข้าไปหาแต่ทว่าเมื่อเขาเดินเข้ามาหยุดอยู่ข้างหน้าของคนนั้นเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างเตือนขึ้นมาในจิตใจของยูเอะเพียงวูบหนึ่งเขาเห็นดวงตาข้างหนึ่งของร่างสูงปรากฏเป็นสีแดงที่คุ้นเคยยูเอะจดจำมันได้คนที่เขาเห็นดวงตาเช่นนี้มีเพียงคนเดียวคือริวอิจิเขาจึงคลี่ยิ้มให้อีกฝ่าย
แต่น่าแปลกทำไมดวงตาของริวอิจิที่ปรากฏสีแดงดุจอัญมณีขึ้นมาเพียงวูบเดียวแล้วก็หายไปแล้วเขาละอีกฝ่ายจะมองเห็นหรือเปล่าไม่ทราบว่าห้องพักครูไปทางไหนยูเอะไม่แน่ใจว่าริวอิจิจะจำเขาได้หรือเปล่าเขาจึงทำตัวเนียนๆไม่กล้าถามตรงๆทำตัวลึกลับเสียหน่อยอยู่อีกอาคารหน้าผ่านสะพานเชื่อมตรงนี้เดินเรียบไปที่ชั้น1ก็จะเจอป้ายห้องพักครูแล้วเด็กหนุ่มร่างสูงยืนมองร่างบางอย่างประหลาดใจสีหน้าและแววตามันสื่อมันฟ้องว่ากำลังสับสนระคนเขินอายขอบคุณยูเอะกล่าวตอบก่อนจะเลือกเดินผ่านอีกฝ่ายเดี๋ยวก่อนเด็กหนุ่มเรือนผมสีน้ำตาลแดงเข้มคว้าแขนของเด็กหนุ่มร่างบางเอาไว้ราวกับเขาต้องการจะถามนายเด็กหนุ่มคลี่ยิ้มเมื่อได้ยินอีกฝ่ายเหมือนจะพยายามถามนายคือยูจังใช่ไหมยูเอะยิ้มอย่างอ่อนโยนด้วยราวกับดีใจที่อีกฝ่ายยังไม่ลืมเขาใช่แล้วเขาก็คือยูจังเพื่อนของนายตั้งแต่เด็กยังไงล่ะและการพบกันครั้งนั้นจะนำความลึกลับกลับมาอีกครั้งนักเรียนทุกคนจะวันนี้เรามีเพื่อนใหม่ย้ายมาเรียนด้วยเชิญจ้ะทุกคนในห้องต่างหันไปมองยังเด็กหนุ่มผู้มีหน้าตาน่ารักดวงตาสีดำนินกลมโตคอเรียวสวยเรือนผมสีดำนินรูปร่างบางแบบเด็กหนุ่มที่เดินเข้ามาภายในห้องเรียนเด็กหนุ่มที่ว่ามีท่าทางเขินอายเล็กน้อยจากนั้นเขาจึงเดินไปหยิบช็อกขาวเขียนชื่อของตนเองด้วยตัวคันจิที่สวยงามสวัสดีครับผมโคบายาชิยูเอะฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับดูเหมือนการแนะนำตัวของยูเอะจะเป็นแบบสั้นๆไม่หวือหวาสายตาของเด็กหนุ่มจับจ้องร่างสูงเรือนผมสีน้ำตาลแดงเข้มที่นั่งอยู่ริมหน้าต่างท้ายสุดของห้องทุกคนฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะเอาละใครจะเป็นตัวแทนช่วยพาโคบายาชิคุงไปทำความรู้จักกับโรงเรียนของเราครูประจำชั้นเกริ่นนำมาแบบนี้เด็กในห้องทุกคนต่างยกมืออาสากันยกใหญ่ต่างคนต่างแย่งกันจนทำให้ครูสาวเกิดอาการลำบากใจถ้าเธอจะให้หัวหน้าห้องเป็นตัวแทนกลัวที่เหลือจะโวยวายกันใหญ่อาจารย์ครับผมขอเลือกเองได้ไหมครับยูเอะเสนอเสียงฮือฮาของเพื่อนร่วมชั้นดังขึ้นอย่างตื่นเต้นยูเอะยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเดินตรงไปหายังผู้โชคดีทุกคนต่างมองเด็กหนุ่มร่างบางด้วยความเงียบและตื่นเต้นไปพร้อมๆกันบางคนที่ยูเอะเดินผ่านถึงกับมีสีหน้าผิดหวังเล็กน้อยจนกระทั่งเขามาหยุดอยู่ตรงหน้าของร่างสูงที่สบตาของยูเอะด้วยความแปลกใจทุกคนกลับไปนั่งที่กันได้แล้วโคบายาชิเขาเลือกตัวแทนได้แล้วครูสาวปรบมือเรียกให้ทุกคนกลับมานั่งที่สงบเสียงบ่นอุบอิบของบรรดาเพื่อนร่วมชั้นพร่ำพรูออกมาที่ต่างพากันผิดหวังนานๆที่จะเจอนักเรียนใหม่แถมคนนี้ดูฮอตมากด้วยรูปลักษณ์ที่น่ารักใครเห็นไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงต่างก็รู้สึกสนใจฝากด้วยนะยามางิชิคุงครูสาวเธอบอกให้ยูเอะนั่งตรงที่ว่างข้างๆริวอิจิแม้ว่าจะมีโต๊ะบางตัวเว้นที่ว่างแต่นั่นเหมือนเป็นที่ประจำของใครสักคนได้ครับอาจารย์ซาซากิร่างสูงตอบรับยูเอะยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะไปนั่งที่อาจารย์ทุกอย่างช่างดูผ่านไปอย่างรวดเร็วหลังจบโฮมรูมตอนเช้ายังต้องเรียนต่ออีก2 คาบจนกระทั่งเสียงเจี้ยวเจ้าของบรรดาเด็กนักเรียนส่งเสียงดังเนื่องจากได้เวลาพักเที่ยงที่แสนรอคอยแล้วนั้นจึงเป็นเหตุให้พักเที่ยงของยูเอะเต็มไปด้วยเพื่อนในห้องต่างพากันมารุมล้อมถามเขาจริงหรือที่โคบายาชิคุงเป็นเพื่อนของริวอิจิตั้งแต่เด็กเสียงหวานของซากุระดังขึ้นท่ามกลางหมู่เพื่อนที่เข้ามาล้อมยูเอะเพราะพวกเธอฟังเรื่องราวและสาเหตุที่เลือกริวอิจิของยูเอะก็ใช่นะสิริวอิจิเป็นฝ่ายเขารู้สึกรำคาญที่โดนล้อมไปด้วยซากุระมองยูเอะที่พยักหน้าตอบรับว่าเรื่องที่เขาบอกคือเรื่องจริงมีหน้าละโคบายาชิคุงถึงเลือกยามางิชิเพราะแบบนี้เองคนหนึ่งในกลุ่มบ่นอุบแม้จะเพิ่งมาทันฟังเรื่องราวแต่ดูเหมือนว่าพวกเพื่อนๆยังคงมีคำถามนักเรียนใหม่เยอะมากมีตั้งแต่เรื่องแฟนบ้านอยู่ไหนชอบทานอะไรแล้วทำไมถึงมาเข้าเรียนที่นี้เอาปี 3รวมถึงคำถามอื่นๆที่ทุกคนเหมือนอยากทำความรู้จักเขาเอามากๆยูเอะประทับใจเพราะบ้านที่เขาเคยอยู่ที่โตเกียวสังคมมันช่างแตกต่างจากเมืองนี้เอามากๆคราวนี้เป็นทีของริวอิจิที่รู้สึกรำคาญพวกเพื่อนๆที่มาล้อมหน้าล้อมหลังยิงคำถามจนเขาอึดอัดไปด้วยริวอิจิน่าเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีแต่นิสัยก็เหมือนพวกเด็กผู้ชายทั่วๆไปทั้งแก๊งเลยก็ว่าได้เอาล่ะรีบไปทานข้าวเสียที่เถอะพวกนายเสร็จแล้วฉันจะได้พาหมอนี้ทัวร์โรงเรียนว่าแล้วริวอิจิจึงลุกขึ้นพร้อมกับคว้าแขนของร่างบางแล้วพาออกไปจากห้องทันทีริวอิจิใจร้ายเด็กสาวผู้เป็นแฟนบ่นขึ้นมาบ้างแต่เธอก็รีบวิ่งตามแฟนหนุ่มไปทันทีชีวิตภายในโรงเรียนของยูเอะวันแรกดูเหมือนจะผ่านไปด้วยดี
อีกทั้งเขายังได้มาพบกับเพื่อนที่จากกันตั้ง10 ปียามางิชิริวอิจิมันอาจเป็นความบังเอิญหรือเป็นเพราะฟ้าลิขิตกันแน่แต่ดูเหมือนว่ายามนี้ท้องฟ้าโปร่งใสไร้หมู่เมฆสีเทามีเพียงแสงแดดของดวงตะวันที่อบอุ่นเหมือนริวอิจิท่ามกลางท้องฟ้าที่สดใสอบอุ่นสายลมพัดผ่านเบาๆดอกไม้ต่างไหวเอ็นไปตามแรงลมที่เกิดจากธรรมชาติดูดั่งมีชีวิตชีวาเสียงเฮฮาของเด็กนักเรียนที่ต่างออกมาเล่นฟุตบอลกันดังก้องและแว่วเข้ามาในโสตประสาทแต่ไม่อาจจดจำได้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันนอกจากเสียงเฮตอนนี้เด็กหนุ่มทั้งสองเดินผ่านจึงแวะยืนดูพวกผู้ชายชมรมฟุตบอลกำลังเล่นฟุตบอลกันท่ามกลางแสงอบอุ่นนี่ยูเอะหือนายมาอยู่เมืองนี้ได้ยังไงแล้วพ่อกับแม่ของนายสบายดีไหมยูเอะยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะถอนหายใจยาวเหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างไหนๆมันก็ผ่านมาแล้วยามนี้เขาเองก็ทำใจได้มาสักพักพ่อกับแม่ผมเสียไปแล้วเมื่อ7 ปีก่อนตอนนี้อยู่กับคุณลุงข้าขอโทษนะเสียใจด้วยนะเรื่องพ่อกับแม่ของนายริวอิจิรู้สึกตกใจเมื่อได้ยินเขาในตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีจึงทำได้เพียงแสดงความเสียใจต่ออีกฝ่ายด้วยความจริงใจไม่เป็นไรช่างมันเถอะก็ริวจังไม่รู้เรื่องของพ่อกับแม่ผมอย่าคิดมากเลยแต่ว่านะเด็กหนุ่มร่างบางระบายยิ้มแห้งๆแม้คิดว่าตนผ่านมันมาได้แล้วแต่พอเป็นริวอิจิถามเขาเกิดความกังวลขึ้นมาแต่ว่าอะไรเด็กหนุ่มร่างสูงถามอย่างสงสัยเขามองยูเอะที่ยืนอยู่ไม่ไกลพวกเขายืนอยู่เคียงข้างแม้จะมีเสียงรอบด้านที่แทรกเข้ามาก็ตามแต่ริวอิจิรู้สึกว่าตอนนี้มีเพียงพวกเขาอยู่แค่2 คนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมอยากให้นายอยู่ข้างๆจะได้ไหมริวอิจิอึ้งเมื่อได้ยินที่อีกฝ่ายเขามองยูเอะด้วยความรู้สึกห่างไกลกันเหลือเกินแต่ลึกๆแล้วเขากับดีใจที่ได้ยินแบบนั้นการที่พวกเขาได้มาเจอกันอีกมันช่างประหลาดก็จริงแต่ริวอิจิรู้สึกว่าเขาอยากให้ยูเอะอยู่ด้วยอาจเป็นความดีใจที่ได้เจอเพื่อนสมัยเด็กอีกครั้งได้สิไม่มีปัญหาก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนี้ร่างสูงคล้องคออีกฝ่ายอย่างฉันเพื่อนทั้งคู่มองตากันก่อนต่างคนหัวเราะกันอย่างมีความสุขแต่สำหรับริวอิจิแล้วคำสัญญานั้นจะไม่ใช่แค่ลมปากและเขายืนยันจะทำให้ได้เพื่อยูเอะเพื่อเพื่อนที่เขารักแล้วเย็นนี้นายกลับคนเดียวได้หรือยูเอะได้สิเพราะผมจำทางกลับได้ฉันรู้สึกเป็นห่วงชะมัดวันนี้ขอกลับเป็นเพื่อนแล้วกันจะได้จำทางไปบ้านนายได้ที่จริงริวอิจิอยากรู้ว่ายูเอะอาศัยอยู่ที่ไหนมากกว่าแล้วเขาก็มีความรู้สึกอยากจะอยู่กับยูเอะให้นานๆแต่แปลกวันนี้เหมือนเขาลืมใครบางคนไปเลยแถมหมอนั่นก็ไม่ได้มาโรงเรียนถ้าหมอนั่นมาเขาจะได้แนะนำให้ยูเอะได้รู้จักยูเอะยิ้มแก้มปรีเมื่อริวอิจิเสนอตัวแต่ฉับพลันเขาก็ลังเลแล้วมองอีกฝ่ายมองริวอิจิสีหน้าความกังวลและลังเลฉายออกมาให้เห็นชัดแต่ว่าเด็กหนุ่มร่างสูงหัวเราะในลำคอเบาๆเมื่อเห็นสีหน้าของอีกฝ่ายริวอิจิพอจะเดาออกเพราะช่วงก่อนหน้านั้นมีเด็กสาวติดตามไปด้วยก่อนจะแยกจากพวกเขาไปหาเพื่อนของเธอถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงถึงฉันจะมีแฟนแล้วแต่ยายนั่นคงไม่ว่าอะไรหรอกถ้าหากฉันบอกว่าจะไปส่งนายก็แล้วแต่นายถ้าริวอิจิตอบแบบมั่นใจขนาดนั้นเขาคงไม่คิดขัดแล้วงั้นก่อนกลับฉันจะพาไปชิมของอร่อยที่เป็นร้านที่พวกฉันแวะไปพวกนายมีกลุ่มเพื่อนที่สนิทอยู่ใช่ไหมยูเอะเองก็ไม่รู้เรื่องราวของริวอิจิเลยเขาจึงสงสัยอย่างน้อยตอนนี้ริวอิจิก็เหมือนบุ๊กมากหากสงสัยอะไรก็ถามไว้ก่อนใช่จริงสิมีคนหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้นายรู้จักด้วยแต่หมอนั่นไม่มาเอาไว้ถ้ามาจะแนะนำฉันคิดว่าพวกนาย2 คนต้องเข้ากันได้ดีแน่ๆแต่ตอนนี้ไม่ต้องรีบร้อนหรอกพอพูดถึงคนอีกคนริวอิจิกลับมีรอยยิ้มที่ไม่เหมือนเดิมยูเอะรับรู้ได้เขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นอีกแล้วเด็กหนุ่มร่างบางกลับรู้สึกเจ็บปลับที่ท้องน้อยก่อนที่ความรู้สึกจะโหยหาเขาไม่เข้าใจว่าความรู้สึกที่ก่อเกิดคืออะไรคงต้องค้นหาด้วยตัวของเขาเองแล้วชักอยากจะเจอแล้วสิถ้าพวกเรายังเรียนห้องเดียวกันยังไงพวกเราก็ต้องได้เจอนั่นสิกลับห้องเถอะริวอิจิชวนยูเอะกลับห้องเรียนทั้งคู่หัวเราะอีกครั้งความสัมพันธ์ยังคงไม่สลายหายไปเลยแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างยังคงเป็นเรื่องลี้ลับความน่ากลัวที่มองไม่เห็นจิตใจมนุษย์จะผ่านไปได้หรือเปล่ามีเพียงผู้ที่พบเจอเท่านั้นละมั้งที่จะตอบได้หลังเลิกเรียนวันนั้นริวอิจิได้อาสาพายูเอะเดินชมเมืองและแหล่งขายของที่พวกเขาชอบเดินเล่นหลังเลิกเรียนเป็นที่สุดไม่ลืมแวะร้านหนังสือซื้อแผนที่เมืองที่เป็นฉบับใหม่ล่าสุดที่ทำใหม่เมืองที่พวกเขาอาศัยเป็นเมืองเก่าดังนั้นร่องรอยเก่าๆมักจะถูกปรับปรุงจึงกลายเป็นเมืองที่เก่าและใหม่ผสมผสาน
เมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วพื้นดินเขตนี้ทั้งเคยน้ำป่าไหลท่วมรวมถึงเคยมีสถานที่สำคัญถูกเผาไหม้บริเวณรอบๆเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่เคยร้างแล้วถูกพัฒนาใหม่ยูเอรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดเขาไม่เคยมาที่นี่มาก่อนแน่นอนแต่กลิ่นอายโดยรอบช่างชวนคิดถึงมากมายราวกับเมื่อก่อนเมืองนี้เขาเคยอยู่และผูกพันมาอย่างยาวนานระหว่างเดินทานขนมไปพร้อมกับริวอิจิสายลมอุ่นพัดผ่านมาพร้อมกับซุ้มเสียงทุ้มที่เลือนลางแต่ยูเอะรับรู้ว่าน้ำเสียงเหล่านั้นช่างอ่อนโยนเสียแต่แฝงความโศกเศร้าเจือด้วยเป็นอะไรริวอิจิหันมาเห็นยูเอะที่มีสีหน้าดูไม่ได้เลยขนมไม่อร่อยหรือสะดุดอะไรแปลกปลอมเปล่าตอบทันทีก่อนหันกลับมายิ้มใบหน้าสวยน่ารักยังคงหน้ามองชวนเอ็นดูริวอิจิแอบใจเต้นหน่อยๆจึงหลุกมองไปทางอื่นหลบสายตาแก้เขินอาจเพราะยูเอะหน้าดึงดูดไม่ว่าจะชายหรือหญิงก็รู้สึกชอบขึ้นมาได้ไม่แปลกที่เพื่อนทุกคนในห้องถึงสนใจชวนให้คิดถึงเพื่อนสนิทของเขาอีกคนที่ไม่ได้โผล่มาคนนี้ก็หน้าตาดีไม่แพ้ยูเอะแต่ทว่าให้ความรู้สึกคนละแบบบริสุทธิ์เกินกว่าจะคิดเรื่องแปดเปื้อนเป็นคนเดียวที่ริวอิจิไม่อยากให้แปดเปื้อนเลยแต่ยูเอะกลับดึงดูดชวนให้อยากทำให้แปดเปื้อนริวอิจิรู้สึกอายที่คิดเรื่องไม่ดีกับเพื่อนสมัยเด็กคนนี้งั้นไปกันเถอะนายพอจำเส้นทางกลับได้ใช่ไหมยูเอะยิ้มเห็นใบหน้าหล่อๆของริวอิจิทำสีหน้าประหลาดจนอยากหัวเราะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะแล้วเจอกันริวจังยูเอะโบกมือให้อีกฝ่ายไม่ได้คิดมากกับสิ่งที่ริวอิจิแสดงออกมาอาจเพราะกลับมาเจอกันใหม่ทำให้พวกเขารู้สึกแปลกๆก็เป็นไปได้ราวกับคนแปลกหน้าแต่สักพักคิดว่าอาจจะคุ้นเคยกันได้เร็วกว่านี้แต่ยูเอะคงไม่คิดว่าอีกฝ่ายได้คิดเกินเลยกับตนเองไปเยอะเลยอาจจะเรื่องไม่ดีเลยก็ได้แต่ก็คงต้องให้เวลาหนุ่มน้อยผู้นี้ค้นหาตนเองต่อไปหลังจากแยกจากริวอิจิยูเอะเดินกินขนมที่ซื้อมาเขาหยิบแผนที่ที่ซื้อมาเปิดดูไปด้วยเส้นทางกลับบ้านก็เริ่มคุ้นแล้วจึงเดินอย่างผ่อนคลายคนเดียวเวลานี้ยังมีแสงสว่างแม้จะเลยช่วงเย็นมาเยอะแต่เส้นทางที่เขาเดินก็ยังมีผู้คนเดินผ่านยูเอะมีคนเรียกเขาอีกแล้วตอนอยู่กับริวอิจิก็ได้ยินเหมือนกันแต่เขาเพียงแค่หันมองไม่ได้ทักอะไรเมื่อคุ้นเคยกับสิ่งประหลาดยูเอะเริ่มมีสัญชาตญาณในการปกป้องตัวเองเขารับรู้ว่าตนเองมองเห็นสิ่งเหล่านั้นคราวนี้ได้แต่หันมองทว่าพอหันไปไม่พบสิ่งใดเมื่อหันกลับมาอีกครั้งเห็นผีเสื้อสีเงินตัวหนึ่งบินผ่านเขาไปทำให้สายตาเฝ้ามองจนกระทั่งมันบินสลายหายไปต่อหน้าดวงตาสีดำนินคลับเฝ้ามองราวกับโหยหาแต่เขานึกไม่ออกว่าคืออะไรโหยหาสิ่งใดแล้วผีเสื้อตัวนี้คือวิญญาณหรือของใครกันหรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ลี้ลับอีกแล้วเมืองนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลยยูเอะคิดแค่นั้นจึงเดินต่อไปท่ามกลางสายตาที่แสนเย็นชาของชายหนุ่มผู้หนึ่งเขายืนนิ่งสงบในบริเวณที่ไม่สะดุดตาใครยืนมองร่างของเด็กหนุ่มที่ค่อยๆเดินหายลับสายตาไปโดยไม่ได้ขยับก่อนเขาจะเริ่มกลืนหายไปในเงามืดมิดพร้อมแสงของดวงอาทิตย์เริ่มลับลงทอประกายแสงสีส้มขยายไปทั่วแผ่นฟ้าภายในเมืองที่ยูเอะได้กลับมาเริ่มใช้ชีวิตใหม่เจอเขาแล้วในที่สุดก็เจอตัวจริงของเขาแล้วยูเอะจบตอนที่1สวัสดีค่ะนิยายเรื่องนี้เคยเขียนไว้เมื่อ10 กว่าปีตอนหัดเขียนนิยายใหม่ๆตอนนั้นทั้งด้นสดทั้งไม่มีความรู้ใช้ประสบการณ์และไอเดียจากเรื่องราวต่างๆหยิบมาสร้างคืออยากเขียนยังไงก็เขียนออกมาแต่ก็กลายเป็นผลงานที่เราชอบมากเรื่องหนึ่งเลยนำมารีไรต์เนื้อหาแก้ไขรวมถึงสร้างปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นเสริมข้อมูลรายละเอียดต่างๆลงเนื้อหาให้อ่านฟรียกเว้นตอนพิเศษไปตามอ่านได้ค่ะอาจจะเจอคำผิดบานเลยแต่ตอนลงนิยายเสียงเราจะแก้คำให้ถูกต้องแล้วเจอกันตอนต่อไปค่ะ